เที่ยวไฟไหม้สไตล์จีนนะฮะอีนอกดูหลาหมาเห่าหน้าเข้ามาเลยทันทีคนในที่สุดเราก็มาถึงนีโมไซมิวเซียมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ที่เจ๋งมากเลยนะฮะโดยเฉพาะการทำสื่อให้เด็กๆเข้าใจแล้วสื่อต่างๆของเขาเตรียมมาอย่างดีกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งกิ๊งๆเป็นกำลังใจให้การเดินทางครั้งนี้ด้วยนะครับเดินลงจากรถรางแล้วฮะตอนนี้ก็กำลังต้องเดินต่อไปอีกนิดนึงนะฮะเหลือเวลาอีก3 นาทีงานไฟไหม้ต้องมาเที่ยวไฟไหม้สไตล์จีนนะฮะดันไปจมอยู่โทเพนมิวเซียมนานเพราะว่าเอ็กซิบิชันคือดีขั้นสุดชอบตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจจัดได้หรูหราหมาเห่าอลังการมากแล้วก็มีกรุ๊ปเด็กๆนะฮะเป็นทัวร์เด็กน้อยนะฮะที่พาเด็กน้อยไปหาความรู้ด้วยวิธีการเที่ยวมิวเซียมนะฮะถือว่าที่นี่เขาส่งเสริมเด็กๆให้หาความรู้ด้วยการเที่ยวมิวเซียมโคตรดีเราใกล้ถึงและใช้เวลาเดินอีก10 นาทีนะฮะเดินต่อไปไม่มีอะไรหวังว่าไปเลท10 นาทีแล้วน่าจะได้เข้านะฮะทุกคนในที่สุดเราก็มาถึงนีโมไซมิวเซียมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอยู่ด้านหน้ามิวเซียมแต่ระหว่างจะเข้ามิวเซียมนะฮัลโหลมิวเซียมอยู่จะเยอะไปไหนดูนี่ด้านหลังนี่จ้านางมีมิวเซียมอีกที่ดักรออยู่จ้าแต่อันนี้ไม่อยู่ในแผนตอนแรกดูในรูปก็แบบดูธรรมดาเนาะแต่พอเห็นอาคารจริงปุ๊บอีนอกดูหลาหมาเห่าหน้าเข้ามาเลยทันทีแต่ก็เป็นเมืองที่เขามีมิวเซียมเยอะที่สุดนะฮะก็คงอาจจะต้องมาที่อัมสเตอร์ดัมอีกรอบหนึ่งนะฮะรอบแรกคงไม่พอหรอกเพราะว่าถ้าสายเก็บมิวเซียมแล้วการที่ไม่ได้ไปเก็บอันใดอันหนึ่งเนี่ยจะรู้สึกว่าชีวิตมันขาดอะไรไปก็ไม่รู้เดี๋ยวดูทางเข้านะครับนีโมไซมิวเซียมOMG กว่าจะเดินขึ้นมาถึงนะฮะทุกคนโคตรสูงอ่ะมันต้องให้เรากระดึบค่อยๆไต่สเต็ปขึ้นไปนะฮะดูดิขึ้นมาแบบเป็นที่สูงของเมืองเลยอ่ะทุกคนคนออกแบบคือที่สุดอ่ะคิดได้ไงวะดูเนี้ยแล้วก็มีเนี่ยฮะเหมือนที่ให้นั่งเล่นนะฮะทุกคนตอนนี้คือหิวจัดถ้าเข้าไปนีโมไซมิวเซียมแล้วอาจจะแบบหิวนานแล้วเที่ยวได้ไม่นานแล้วก็จะหงุดหงิดเนาะก่อนที่จะเข้าไปในที่มิวเซียมนะฮะมันก็จะมีเหมือนเทเรสด้านบนเป็นร้านอาหารขนาดใหญ่นะฮะก็มีหลายอย่างขายก็เลยได้นี่มาจ้านี่ประทังชีวิตไปก่อนนะจ๊ะขออนุญาตแหลกก่อนจ้าเมื่อกี้เราขึ้นไปที่ทางเข้าผิดที่นะฮะเราดันขึ้นมาตรงเทเรสด้านบนนะฮะซึ่งจริงๆถ้าจะเข้านีโมไซมิวเซียมเนี่ยจะต้องไปเข้าที่ข้างล่างนะครับก็ถือโอกาสกินข้าวเลยเพราะว่าเทเรสมีร้านอาหารนะฮะตอนนี้ก็กำลังเดินลงมาเข้าลิฟต์นะครับที่อยู่ตรงเทเรสเพื่อที่จะลงไปข้างล่างปิ๊งปองนี่คือมันขึ้นเปล่าวะน่าจะขึ้นมาแหละทุกคนดูวิวรอนี่ได้บัตรมาแล้วนะฮะแล้วก็นี่นะฮะคาปูชิโน่แก้วหนึ่งกำลังนั่งตั้งสตินิดนึงนีโมทุกคนคิดถึงอะไรก็ต้องคิดถึงทะเลใช่ไหมมันคือปลานีโมปรากฏว่าพอมาถึงปุ๊บภาพที่เห็นคือแทนเสียงกรี๊ดเด็กๆจ้า
ต้องตั้งสตินิดนึงมันคือพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์จ้าและไม่มีอะไรเกี่ยวกับปลาจ้ะภาพในอินเทอร์เน็ตก็คือว่าอ๋อมันตั้งอยู่ติดริมแม่น้ำแสดงว่ามันต้องเป็นอควาเรียมแน่ๆเลยเป็นยังไงละมึงไม่ทำกันบ้านให้ดีพอมาถึงปุ๊บตั้งสติแป๊บหนึ่งนะคะแต่ละอันนี้จะเข้าใจกับเขาไหมเนี่ยแต่ก็เก็บภาพยากหน่อยนะครับที่นี่เพราะว่าผู้ปกครองเขาค่อนข้างจะกลัวเวลาที่ถ้ามีรูปของเด็กๆติดเข้ามาในกล้องคนอื่นอะไรเงี้ยครับแต่ก็พยายามจะเก็บบรรยากาศมาเนาะคงไม่ได้อธิบายอะไรมากแต่จะเน้นไปที่การให้ดูสถาปัตยกรรมของที่นี่ดีกว่าไปเก็บบรรยากาศกัน Nemo Science Museum เป็นพิพิธภัณฑ์ที่เปิดให้เด็กๆและผู้ที่สนใจได้เข้ามาเรียนรู้เรื่องราวทางวิทยาศาสตร์ด้วยนิทรรศการ อุปกรณ์ และกิจกรรมที่น่าสนุกตื่นเต้นและเข้าถึงได้ง่ายมองเห็นวิทยาศาสตร์เป็นเรื่องใกล้ตัวและพบเจอได้ในชีวิตประจำวันครับในโซนแรกมีชื่อว่า Phenomena ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยว่าปรากฏการณ์เพื่อนๆจะได้สัมผัสกับปรากฏการณ์วิทยาศาสตร์ในชีวิตประจำวันทั้งเรื่องของแสงเสียงแม่เหล็กและไฟฟ้าหลักการทางฟิสิกส์ที่อยู่รอบตัวเราไม่ว่าจะเป็นสีสันของรุ้งเสียงกรอบแกรบของเสื้อกันหนาวหรือความแตกต่างของระดับเสียงระหว่างผู้ชายและผู้หญิงทั้งยังนำเสนอเรื่องราวการค้นพบทางวิทยาศาสตร์ที่สำคัญตั้งแต่ยุคโบราณมาจนถึงทุกวันนี้นอกจากนี้ยังมีเรื่องราวการประดิษฐ์ล้อการเขียนการพัฒนาปฏิทินการแพทย์แผนจีนเข็มทิศดินปืนการพิมพ์ดีดกล้องโทรทัศน์กฎแรงโน้มถ่วงการศึกษาเรื่องเซลล์เครื่องจักรไอน้ำไฟฟ้าวัคซีนคอมพิวเตอร์ยาปฏิชีวนะทฤษฎีสัมพันธภาพและการสำรวจอวกาศครับสาระขนาดนี้อย่าเพิ่งมึนๆงงๆแล้วกดสคิปกันนะครับอัพเวลขึ้นมาชั้น 2 กันครับโซนนี้มีชื่อว่าเทคเนียมครับบนชั้นนี้เพื่อนๆจะได้สำรวจเทคโนโลยีรอบตัวที่เกิดขึ้นจากการพัฒนาทางวิทยาศาสตร์ทั้งด้านวิศวกรรมโครงสร้างการออกแบบสิ่งของการจัดการโลจิสติกกังหันลมและพลังงานสะอาดวัฏจักรของน้ำและเทคโนโลยีการจัดการน้ำของประเทศเนเธอร์แลนด์รวมถึงหลักการออกแบบก่อสร้างสะพานรูปหงส์ซึ่งเป็นแลนด์มาร์คสำคัญชื่อดังของทางเนเธอร์แลนด์ครับElementa โซนที่น่าสนใจบนชั้น 3 ของ Nemo เพื่อนๆจะได้สำรวจเรื่องราวของจักรวาลรวมถึงอนูทุกสิ่งอย่างที่อยู่รอบตัวตั้งแต่ระดับโครงสร้างอะตอมการก่อตัวของจักรวาลและกาแล็กซี่ทฤษฎีบิ๊กแบงการค้นพบดาวฤกษ์ที่ก่อตัวมานานนับพันล้านปีทำความรู้จักกับละอองดาวที่ประกอบขึ้นเป็นโลกของเราเปิดเผยความลับของชีวิตและวิวัฒนาการเติบโตของสิ่งมีชีวิตบนโลกเราครับนิทรรศการนี้เชิญเพื่อนๆเดินทางจากโลกที่มีสิ่งเล็กจิ๋วมากมายโดยใช้กล้องจุลทรรศน์สู่ห้วงอวกาศอันกว้างใหญ่ไกลสุดลูกหูลูกตาเรียนรู้เกี่ยวกับเครื่องมือทางดาราศาสตร์และการค้นพบความมหัศจรรย์ของจักรวาลครับไฮไลท์ที่ยินชื่นชอบมากๆก็คือห้องแลบทดลองทางวิทยาศาสตร์ที่เปิดโอกาสให้เราได้สวมบทเป็นนักวิทยาศาสตร์ทำการทดลองทางเคมีง่ายๆด้วยตนเองปลุกความช่างสังเกตคิดวิเคราะห์ซึ่งใครๆก็สามารถเข้าไปใช้บริการในโซนนี้ได้ทั้งยังมีเจ้าหน้าที่คอยแนะนำและอำนวยความสะดวกเพื่อให้การทดลองราบรื่นสนุกสนานและปลอดภัยอีกด้วยครับมาถึงโซนสุดท้ายของ Nemo Science Museum กันแล้วครับโซนนี้ชื่อว่า Humania
บอกเล่าเรื่องราวความเป็นมนุษยชาติ ผ่านการเล่นเกมทำแบบทดสอบและเพลิดเพลินกับนิทรรศการที่จัดแสดงรอบๆครับ ในโซนนี้เพื่อนๆจะได้สังเกตตั้งคำถาม และหาคำตอบกับสิ่งใกล้ตัวมากๆ เช่น ทำไมคนเราถึงจูบกัน การตั้งชื่อแบ่งแยกชนชั้นและเชื้อชาติได้ยังไง ใช้คำไหนตั้งชื่อถึงจะปัง กิจกรรมทำนองนี้สะท้อนถึงวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ และรากเหง้าของพวกเราได้เป็นอย่างดีครับ ไฮไลท์ของชั้นนี้อยู่ที่ผลงานศิลปะ6สูง เป็นประติมากรรมมนุษย์กลับหัวในชุดโครงกระดูก ที่มีความสูงถึง 8.5 เมตร สร้างสรรค์โดยศิลปินชาวดัตช์ชื่อดัง ผลงานชิ้นนี้เห็นแล้วชวนให้ประหลาดใจ ให้ความรู้สึกที่ไม่คุ้นเคย ชวนให้ตั้งคำถาม และก็ตั้งข้อสงสัยต่างๆกันไปครับ ตอนนี้ก็ออกมาจาก Nemo Science Museum แล้วนะฮะถือว่าเป็นพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ที่เจ๋งมากเลยนะฮะ โดยเฉพาะการทำสื่อให้เด็กๆเข้าใจหรือการทดลองนะฮะ ให้เด็กๆเขาได้ทดลองจับได้ทดลองคำได้ลองเล่นดูนะฮะ ก็ดูท้าทายเนาะ แล้วก็เขาลงทุนกับการศึกษาของประเทศมากเลยอะแล้วสื่อต่างๆของเขาคือจะเตรียมมาอย่างดีเนาะอยากให้บ้านเราหรือพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์บ้านเราเนี่ยทำเจ๋งๆแบบนี้อ่ะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปพิพิธภัณฑ์ Eye Film Museum นะครับแรกๆเลยจะมาจากการทำภาพเคลื่อนไหวผ่านโคมไฟที่มีรูปเพิ่งรู้ว่าเครื่องนี้คืออยู่ในยุคชาลี แชปลินนะฮะหนังทั้งหมดที่อยู่ในนี้ฮะหลายเรื่องเนี่ยทั้งหมด 50,000 กว่าคลิป